วัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรัตน์ จารุโยธิน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ วันนี้ผมจะมาบรรเลงเพลง The Entertainer ครับ